มาเล่นโรบอทแบบนี้ดูนี่ฉัน เฮ้ยอันนี้มันจะเข้ามาลองดูมันจะเข้ามานะ ฉันจะเข้ามา มันจะเข้ามา จะเข้ามา นี่วันนี้เราจะมาเล่นแมปกำแพงสร้างสรรค์ โอ้โห เล่นแมปกำแพงกันป่ะ ไม่เอาแบบที่มันสนุกกว่านี้อีกไหมเอาแบบที่เหมือนที่โซซี่ดีกว่า พี่ซูซี่ก็เล่นแมปกำแพง เอาแบบนี้แบบที่พี่โซซี่เล่นแบบกระโดด หนูก็โดดนี่อันนี้แบบพี่ซูซี่เขาก็เล่น อันนี้มันจะเข้ามา How in the wall รวดคอแล้วนะ มันไม่เข้า วันนี้เราจะมาเล่นเกม How in the wall เอาเกมนี้ดีกว่าเหมือนพี่โซซี่ ไม่เอาเล่นแบบกระโดดปะ ยังไม่เล่นหรอก นู่นอยู่ฝั่งสีแดงกันนะคะซึ่งวันนี้มันจะมีกำแพงหลายชนิดมากมายเลยพาเล่นแบบกระโดดดีกว่าแบบกระโดดเราต้องกดที่ตัวผู้น้ำแบบกระโดดอะ เอาแบบที่มันแบบซูซี่ออกอยู่ไว้เนี่ย ออกหยุดหรือจะออกแมปนี้ กวน เดี๋ยว โอ้ เล่ หนู น ไม่เล่นไม่ชอบ แมปนี้มันสนุกนะไม่เคย ไม่เคยเหมือนกันแต่ น้าได้อยู่ฝั่งสีอะไรห้าเคยอะ มันสีแดง แต่ว่าได้อยู่ฝั่งสีฟ้าแล้วตอนนี้โอ้ยเล่นแบบเหมือนพี่ซูซี่กันเล่นแบบเหมือนพี่ซูซี่ปะเล่นแบบนี้กันเล่นแบบนี้ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็เทไข่ลงไปเลยจ้า